ดีครับเพื่อนนี้กันจะมารีวิวพฤติกรรมของหมากันไปดูกันเลยว่าเป็นโอเคซึ่งตอนนี้ต้องอยู่บริเวณร่มๆนะเพื่อเราจะได้หาที่ตั้งกล้องสำหรับเราตั้งกล้องตรงเพราะว่าเราน่าจะถ่ายลงบริเวณนั้นอะบริเวณนี้นะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงก็แอบตั้งกล้องไว้นะเราต้องไว้เอาไว้ตรงนั้นนะคะถ้าคลิปหยุดไปก็ต้องขอโทษไปต่อคลิป EP 2นะอันนี้คลิป EP 1นะคะถ้าคลิปมันหยุดไปเพราะว่ามันนานมันต้องแอบตั้งกล้องไว้มันน่าจะไม่เห็นหรอกโอ้ยเดี๋ยวนี้บริเวณนี้ตรงนี้จะได้ปวดตอนนี้ดีกว่าสุดท้ายดูสิ่งที่มันทำแล้วไปด้วยกันดูไรดูมันดูเห็นไหมคะพฤติกรรมมันเป็นยังไงที่นกดังเดี๋ยวเราต้องไปแอบดูมันค่ะดูเห็นยังคะที่เราต้องแอบดูตรงนั้นอะเพราะว่าจะได้ถ้าเราไปดูตรงนู้นมันจะไม่เห็นเราเลยต้องแอบดูอยู่ตรงนี้นะแต่มันยังไม่เห็นเราอะตอนนั้นมันมาทางนู้นมันไปทางนู้นแล้วมันก็เดินกลับมาใช่ไหมมันก็ไปคาบแต่ที่พี่สาวค่ะ